ข้างบ้านในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคกลางของไทยบ้านเรือนไม้ยกพื้นเรียงรายริมคลองน้ำขุ่นวิทย์ชายหนุ่มวัย20 ปีเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีด้านช่างไฟฟ้าจากโรงเรียนเทคนิคในตัวจังหวัดเขากลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ช่วยพ่อซ่อมเครื่องจักรกลเก่าๆในโรงนาวิทย์รูปร่างกำยำผิวแทนจากแดดผมสั้นเกรียนและรอยยิ้มที่ทำให้สาวๆในหมู่บ้านแอบมองแต่หัวใจของเขากลับมาติดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในวัยเดียวกันดาวเมียของพี่เอกเพื่อนบ้านข้างๆดาวอายุ32 ปีสวยแบบผู้หญิงบ้านผิวน้ำเพิ่งผมยาวประบ่าและดวงตาคู่โตที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ยังคงมีประกายพี่เอกสามีของเธอเป็นชายหนุ่มวัย36 ปีขยันขันแข็งแต่จนเขาตัดสินใจไปทำงานก่อสร้างที่เกาหลีใต้เมื่อ2 ปีก่อนส่งเงินเดือนละ20,000กลับมาให้ดาวเลี้ยงลูกชายวัย6 ขวบชื่อน้องโจดาวอยู่ตัวคนเดียวกับลูกทำนาเล็กๆข้างบ้านวันๆวงเวียนกับการทำกับข้าวล้างชามและรอจดหมายจากสามีที่มาทุกเดือนแต่จดหมายเหล่านั้นสั้นลงเรื่อยๆจนเธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยววิทย์แอบชอบดาวมาตั้งแต่เด็กตอนนั้นเธอเพิ่งแต่งงานกับพี่เอกเขามองเธอจากรั้วบ้านไม้ไผ่ขณะเธอรดน้ำต้นมะม่วงหน้าบ้านรอยยิ้มของดาวทำให้หัวใจเขาเต้นแรงแต่เขาก็เก็บไว้ในใจเพราะเธอเป็นพี่สาวข้างบ้านที่สุภาพเรียบร้อยจนกระทั่งวันหนึ่งฝนตกหนักยามค่ำคืนหลังคาบ้านดาวรั่วดาวยืนลุยฝนเก็บเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มวิทย์ที่กำลังนั่งดูทีวีในบ้านได้ยินเสียงร้องให้แผ่วเบาจากข้างบ้านเขาไม่รอช้าคว้ากระเป๋าเครื่องมือวิ่งฝ่าฝนไปพี่ดาวครับหลังครู่อีกแล้วเหรอวิทย์ตะโกนจากหน้าประตูดาวเปิดประตูออกมาตัวเปียกปอนผมยุ่งเหยิงวิทย์ฝนตกแรงจังหลังคาเก่าแล้วเธอพูดเสียงสั่นน้องโจนั่งร้องให้ในอ้อมแขนแม่วิทย์ไม่พูดพร่ำทำเพลงขึ้นบันไดไม้ผุๆซ่อมรอยรั่วด้วยพลาสติกกันซึมและเทปกาวที่เขาพกมาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่เข้านอนก่อนเดี๋ยวผมทำเองดาวมองเขาด้วยความขอบคุณขอบใจมากนะวิทย์พี่ไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่มีเธอคืนนั้นหลังฝนหยุดวิทย์รอจนดาวหลับแล้วค่อยกลับบ้านหัวใจเต้นตึกตักราวกับเด็กวัยรุ่นนั่นคือจุดเริ่มต้นวันรุ่งขึ้นวิทย์แวะมาบ้านดาวอีกครั้งถือตะกร้าผลไม้จากสวนหลังบ้านพี่ครับผมเอามะม่วงสุกมาให้โจกินเขาพูดยิ้มดาวยิ้มตอบเข้ามานั่งก่อนสิฉันกำลังทำก๋วยเตี๋ยวมากินด้วยกันพวกเขานั่งกินข้าวกัน3 คนน้องโจชอบวิทย์เพราะเขาเล่นกับเด็กเก่งวิทย์เล่านิทานให้ฟังขณะที่ดาวมองเขาด้วยสายตาอบอุ่นเธอเก่งจังวิทย์เรียนจบแล้วทำไมไม่ไปหางานในเมืองล่ะดาวถามวิทย์สายหน้าผมอยากอยู่บ้านครับพ่อแม่แก่แล้วผมชอบที่นี่มันสงบดีคำพูดนั้นดาวเข้าใจดีเธอเองก็เคยฝันถึงเมืองใหญ่แต่ชีวิตผูกมัดไว้กับที่นาและลูกการจีบกันเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปวิทย์ช่วยงานบ้านดาวทุกวันหนึ่งเขามาช่วยยกถังน้ำจากคลองขึ้นบ้านพี่ครับผมช่วยยกให้หนักนะเขาพูดแล้วแกล้งทำท่าแขนล่ำดาวหัวเราะคิกขอบใจนะวิทย์ถ้าพี่เอกอยู่เขาคงช่วยแบบนี้วิจัยหายวาบแต่เขายิ้มกลบพี่เอกไปไกลแต่ผมอยู่ใกล้ๆนี่ครับถ้าพี่ต้องการอะไรบอกผมได้เลยดาวมองหน้าเขาดวงตาเธอสั่นไหวเธอดีกับพี่ขนาดนี้พี่กลัวจะรักเธอซะแล้วล่ะเธอพูดเล่นๆแต่คำนั้นทำให้วิจัยเต้นแรงเขาก้าวเข้าใกล้จับมือเธอเบาๆถ้าพี่รักผมดีใจนะครับเย็นวันนั้นหลังน้องโจ้หลับวิทย์กับดาวนั่งคุยกันที่ระเบียงบ้านกลิ่นดอกมะลิจากรั้วลอยมากับสายลมพี่ดาวครับผมชอบพี่มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมยังเด็กๆวิสารภาพดาวถอนหายใจวิทย์พี่แต่งงานแล้วนะสามีพี่ไปทำงานต่างประเทศแต่พี่รอเขาเสมอวิทย์พยักหน้าผมรู้ครับแต่ผมเห็นพี่เหนื่อยคนเดียวผมอยากช่วยอยากอยู่เคียงข้างพี่ดาวเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเอนหัวพิงไหล่เขาแค่คืนนี้ก็พออย่าบอกใครนะพวกเขาจูบกันครั้งแรกหวานละมุนแต่เต็มไปด้วยความผิดบาปหลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลึกซึ้งขึ้นวิทย์ช่วยดาวทุกอย่างซ่อมปั๊มน้ำที่เสียช่วยไถนาในฤดูเพาะปลูกช่วยทำอาหารเย็นให้โจกินดาวเริ่มเปิดใจเธอเล่าเรื่องชีวิตคู่ที่เคยสดใสแต่พี่เอกเปลี่ยนไปหลังไปเกาหลีส่งเงินมากขึ้นแต่คำหวานน้อยลงฉันกลัวเขามีเมียใหม่ที่นั่นดาวร้องให้ในอ้อมแขนวิทย์ปลอบผมจะไม่ทิ้งพี่ครับผมรักพี่จริงๆพวกเขามีกันและกันลับๆทุกคืนที่น้องโจ้หลับสนิทวิทย์แอบมานอนโดยบ้างช่วยงานบ้านยามเช้าก่อนกลับบ้านตัวเองสังคมหมู่บ้านยังไม่รู้แต่ข่าวลือเริ่มกระซิบ
วิทย์กับดาวสนิทกันเกินไปนะ2 ปีผ่านไปดาวอายุ34วิทย์22เขายังทำงานช่างไฟฟ้าให้ชาวบ้านรอบๆแต่เงินเดือนส่วนใหญ่ส่งให้ดาวใช้ความรักของพวกเขาบานสะพรั่งแต่ก็เริ่มมีรอยร้าวดาวเริ่มอ้วนขึ้นรู้สึกคลื่นไส้ตอนเช้าเธอไปหาหมอในตัวอำเภอคนเดียวยินดีด้วยนะพี่ดาวคุณท้องได้3 เดือนแล้วพยาบาลยิ้มดาวช็อกเธอท้องกับวิทย์ลูกที่เกิดจากรักต้องห้ามเธอร้องให้ทั้งน้ำตาและดีใจฉันจะบอกวิทย์ยังไงดีคืนนั้นเธอเรียกวิทย์มาบ้านวิทย์พี่ท้องลูกของเราวิทย์กอดเธอนั่นน้ำตาไหลผมดีใจครับพี่ผมจะรับผิดชอบเราจะเลี้ยงลูกด้วยกันเขาสัญญาพวกเขาวางแผนกันลับๆว่าจะบอกพี่เอกยังไงแต่ดาวยังลังเลรออีกหน่อยเถอะอย่าเพิ่งอีก6 เดือนดาวท้องใหญ่โตผิวพรรณยังสวยแต่ใบหน้าซีดเซียวจากอาการแพ้ท้องรุนแรงวิทย์ช่วยเธอทุกวันล้างจานทำข้าวต้มให้กินช่วยนวดเท้าบวมๆพี่ครับลูกเราจะแข็งแรงแน่เขาพูดลูกท้องดาวน้องโจเริ่มสงสัยแม่คะท้องใครดาวยิ้มกลบท้องน้องของลูกไงหมู่บ้านเริ่มซุบซิบหนักขึ้นดาวท้องเหรอพี่เอกไม่อยู่ตั้ง2 ปีกว่าแต่ไม่มีใครกล้าถามตรงๆแล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่6ของเดือนเมษายนพี่เอกกลับบ้านกระทันหันเขาได้งานใหม่ในไทยส่งเงินเดือนมากกว่าเดิมเลยตัดสินใจกลับมาอยู่ถาวรรถกระบะเก่าของเขาจอดหน้าบ้านดาวตอนบ่ายแก่ๆดาวกำลังนั่งถักเสื้อผ้าเด็กในท้องหน้าท้องนูนใหญ่โตพี่เอกเปิดประตูรั้วเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มกว้างดาวเมียกูกลับมาแล้วเขาตะโกนแต่แล้วเขาก็ชะงักดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นท้องเมียที่ใหญ่ผิดปกติดาวนี่มันอะไรมึงท้องเหรอลูกใครวะดาวหน้าซีดลุกขึ้นยืนสั่นเทาเอกเธอกลับมาได้ยังไงไม่บอกก่อนพี่เอกโยนกระเป๋าลงพื้นเดินเข้าใกล้มือกำหมัดตอบกูสิลูกใครกูไปทำงานต่างประเทศเพื่อมึงกับโจ้กลับมาเจอแบบนี้น้องโจ้ที่เล่นอยู่หน้าบ้านร้องให้กลัวดาวน้ำตาไหลเอกขอโทษนะฉันเหงาเธอไม่เคยโทรหาไม่เคยกลับมาเธอพูดไม่จบพี่เอกตบหน้าดาวดังเพี้ยชู้กับใครบอกมาเสียงตะโกนดังลั่นหมู่บ้านชาวบ้านเริ่มมองจากรั้วบ้านวิทย์ที่กำลังทำงานซ่อมไฟในบ้านตัวเองได้ยินเสียงทะเลาะรีบวิ่งข้ามรั้วมาดูพี่เอกหยุดนะครับเขาตะโกนพี่เอกหันขวับมองวิทย์ด้วยสายตาแดงก่ำไอ้เวรมึงเหรอลูกกูท้องกับไอ้หนูข้างบ้านเขาพุ่งเข้าใส่วิทย์ต่อยหมัดรัววิทย์ยกแขนป้องไม่สู้กลับพี่ครับผมผิดผมรักพี่ดาวผมขอโทษดาวร้องให้กอดท้องเอกอย่าลูกในท้องชาวบ้านเริ่มรวมตัวพ่อวิทย์กับแม่วิทย์รีบมาดึงลูกชายออกพี่เอกสุดลงนั่งร้องให้โฮกูทำงานตายเหือดที่นั่นเพื่อมึง2 คนกลับมาเจอแบบนี้คืนนั้นบ้านดาวแต่กระเจิงพี่เอกเก็บของย้ายไปนอนวัดชั่วคราวดาวนั่งร้องให้คนเดียวลูกท้องลูกที่ยังไม่เกิดวิทย์แอบมาหาเธอตอนดึกพี่ครับผมจะไม่ทิ้งพี่เราจะไปอยู่ด้วยกันเขาพูดดาวสายหน้าวิทย์มันสายเกินไปแล้วพี่ทำร้ายพี่เอกพี่ทำร้ายโจ้ลูกในท้องนี้มันคือหลักฐานของความผิดเธอร้องให้สะอึกสะอื้นวิทย์กอดเธอผมรักพี่ผมจะเลี้ยงลูกให้หลายวันต่อมาพี่เอกยื่นเรื่องหย่าดาวอย่างเป็นทางการเขาไม่เอาโจ้ไปด้วยเพราะเห็นใจลูกชายที่รักแม่ดาวย้ายไปอยู่กับพ่อแม่เธอในหมู่บ้านใกล้เคียงวิทย์ตามไปด้วยช่วยงานบ้านพ่อตาแม่ยายเขาเลิกงานช่างเปิดร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆใกล้บ้านดาวเดือน12ดาวคลอดลูกสาวตัวน้อยชื่อน้องดาวน้อยผิวขาวนวลตาโตเหมือนพ่อวิทย์พี่เอกแวะมาดูหลานครั้งหนึ่งแล้วจากไปโดยไม่พูดอะไรเวลาผ่านไปอีกปีวิทย์กับดาวแต่งงานกันแบบเรียบง่ายมีโจ้กับดาวน้อยนั่งกินข้าวด้วยกันที่โต๊ะไม้เก่าสังคมหมู่บ้านยังซุบซิบแต่พวกเขายิ้มรับได้เรามีกันและกันแล้ววิทย์พูดกอดดาวพยักหน้าใช่วิทย์แต่พี่จะไม่มีวันลืมความผิดครั้งนั้นในค่ำคืนที่ฝนตกหนักอีกครั้งวิทย์ซ่อมหลังคาบ้านใหม่ที่พวกเขาสร้างด้วยกันดาวยืนมองจากประตูยิ้มทั้งน้ำตารักต้องห้ามที่เคยทำให้บ้านแตกตอนนี้กลายเป็นหลักฐานของครอบครัวใหม่แต่บาดแผลในใจยังคงเจ็บปวดเสมอจบแล้วจ้า